วันหนึ่งวันที่เกิดเหตุตอนนั้นก็อายุครรภ์ประมาณ 27-28 วีคจากที่เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์ใกล้ๆบ้านพอออกถนนใหญ่เองมันก็มีความรู้สึกว่ามันจะมีความตื่นเต้นโดยที่เราไม่รู้ตัวตื่นเต้นไปก็เกร็งไปพอเข้าห้องน้ำถึงได้เห็นว่ามีเลือดออกมาในปริมาณที่แบบซึ่งมันไม่สมควรที่จะมีในอายุครรภ์ประมาณขนาดนั้นค่ะแล้วมันจะมีแวบในหัวลูกเราจะรอดไหมจะไหวไหมตอนประมาณ29 วีคอะค่ะก็คือวันที่20นะคะเราก็แบบอยู่ๆเราตอนตี 2ก็จุกท้องสักแบบประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็หายไปแล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาวันคืนที่21อะค่ะก็เป็นอีกรอบนึงแต่ครั้งนี้คือไม่หายเป็นแบบเราก็อดทนแบบไม่อยากให้ที่บ้านเดือดร้อนอะไรก็อดทนจนเช้าอะค่ะก็ถึงจะมาหาหมอแล้วก็แบบหมอก็บอกว่าคือเหมือนคุณต้องคลอดก่อนกำหนดวันที่คลอดเนี่ยบอกพี่บ๊อบตั้งแต่เช้าว่าพี่บ๊อบมีลูกคนหนึ่งไม่ขยับตัวเรารู้เราจะมาร์กกันว่า A B หรือ C อะค่ะพอช่วงหัวค่ำมาค่ะแล้วก็มีอาการแบบเหมือนปวดท้องนิดนึงแต่ก็เข้าใจว่าก็เหมือนปวดเข้าห้องน้ำก็เลยไปเข้าห้องน้ำแต่ที่นี้เนี่ยมันมีเลือดออกมาด้วยก็เลยบอกพี่บ๊อบว่าพี่บ๊อบมีเลือดไม่โอเคเพราะคุณหมอเคยเตือนแล้วเมื่อไหร่ที่มีเลือดต้องรีบมาโรงพยาบาลก็ปวดท้องอะค่ะมันรู้มันจะบีบตัวค่ะก็เลยตื่นขึ้นมาคือมันจะบีบถี่มากแล้วก็บีบถี่ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเราก็เลยโทรหาปรึกษากับคุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะหลังจากวางสายคุณหมอไปอะค่ะก็สังเกตตัวเองเรารู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นนะคะก็เลยบอกสามีว่าไปโรงพยาบาลดีกว่าวันนั้นนะคะจู่ๆตอนเช้าก็มีอาการปวดท้องค่ะเหมือนคนใกล้จะคลอดนะคะตอนนั้นอายุครรภ์เพิ่งจะ6 เดือนค่ะก็ตกใจก็เลยไปที่โรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่ามีโอกาสที่เสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดสัญญาณเตือนก่อนคลอดที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรระวังเป็นพิเศษได้แก่มีอาการเจ็บคันท้องแข็งน้ำเดินหรือมีมูกเลือดทางช่องคลอดและบางรายที่มีภาวะคันเป็นพิษอาจจะมีอาการตัวบวมหรือว่าปวดหัวตาผ้ามัวได้คุณแม่หลายท่านอาจจะคิดว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยคงไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องมาพบแพทย์แต่อาการเล็กน้อยเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้อยากให้คุณแม่รีบมาพบแพทย์เถอะนะครับถ้าคุณแม่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลทันทีเมื่อมีอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดทั้งคุณแม่และลูกก็จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจากผลงานวิจัยที่ทำในโรงพยาบาล10 แห่งของประเทศไทยก็พบว่าทารกที่คลอดจากคุณแม่ที่มารับการรักษาเร็วจะมีความรุนแรงของโรคและภาวะแทรกซ้อนน้อยกว่าคุณแม่ที่เข้ามารับการรักษาช้าหากมีอาการผิดปกติให้รีบไปโรงพยาบาลทันที